นี่ทำน้ำพริกนะจ๊ะน้ำพริกกะปิใส่ลงไปเลยจ้ะสาธุกับซุปเลยนะจ๊ะพักเป็นพักไปก่อนแล้วก็มะนาวอีกหนึ่งสีกนะเจ้าปรุงไปชิมไปนะเจ้าเสิร์ฟกันเลยเนาะก็ได้ประมาณนี้เลยเจ้าน้ำพริกกะปิน้ำพริกกะปิชะอมไข่ทอดปลาทูทอดกับข้าวมื้อนี้รับรองข้าวมด2จานแน่ๆเจ้าสวัสดีเจ้าป้ากันเหมือนเดิมนะเจ้าวันนี้ป้าจะมาทำน้ำพริกกะปิชะอมไข่ทอดปลาทูทอดกินต้มแกงผัดม้าหลายมื้อแล้วนะเจ้าเปลี่ยนเป็นน้ำพริกผงนะเจ้าน้ำพริกกะปิก็มีตามนี่เลยนะเจ้าพริกขี้หนูพริกแดงกระเทียมแล้วก็กะปิมะเขือพวงมะแข้งนะเจ้าแล้วก็มะนาวน้ำตาลปี๊บน้ำปลาอันนี้เป็นน้ำต้มซุปนะเจ้าตรงนี้ก็จะเป็นส่วนติดทำจะอมไข่ทอดนะเจ้าก็มีไข่ไก่5ฟองผักละผักชะอมแล้วก็ปลาทู1แพ็คนะเจ้า3ตัวเดี๋ยวป้าจะทำชะอมไข่ทอดก่อนนะเจ้าแล้วก็ไปทอดปลาทูแล้วก็ไปปิ้งย่างกะปิเนาะเตรียมใบตองมาห่อกะปิก่อนนะเจ้าเดี๋ยวจะเอาไปมกไปย่างเนาะเอาช้อนมาเลทให้แบนๆนะเจ้าจะได้ซุกทั่วถึงกันนะเจ้าพอเสร็จแล้วก็เอาไม้ไปลายแหลมมากัด2หัวไถ่นะเจ้าแล้วก็ตอกไข่ใส่ชามนะเจ้าพักละพักชะอมเจ้าใส่ลงไปเจาะไปถอดกันเลยจุดไฟตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปพอน้ำมันห้อนก็เทไข่ลงไปเลยนะเจ้าลดไฟลงน้อยนึงเดี๋ยวต้องดุ่มจะไหม้นะจ๊ะด้านเนาะซุกแล้วเนาะตักขึ้นพักไว้ก่อนต่อไปเอาปลาทูมาถอดจ้ะถอดให้ซุกทีละด้านนะเจ้าปลาทูกับซุปเราหน่อยเจ้าพักเป็นพักไปก่อนแล้วก็กะปินะเจ้าเอามันมุกมาหนักกับกระทะเอามาเจ้าป้าบ่ได้ปิดเตาถ่านนะเจ้าเอามาหนักกับกระทะนี่เนาะกะปินี่บางบ้านเกาะบ่ย่างนะเจ้าแต่ป้าว่าเอามาจีมาย่างแห่น้อยนะเจ้าหอมดีเนาะแล้วแต่คนชอบของแต่ละบ้านนะเจ้าเสียงโป๊กโป๊กปักนี่เสียงมาไฟหลวงไฟหลังคานะเจ้ากะปิกับซุปนะเจ้ามาเจ้าตำน้ำพริกกันเจ้ากระเทียมพริกขี้หนูตำให้แหลกเลยเจ้าพริกกระเทียมเกาะแหลกแล้วนะเจ้าตามด้วยกะปิแล้ว
ก็น้ำตาลแล้วก็ใส่ส้มมะนาวไป1ช้อนนะเจ้าใส่ก่อนหมักแข้งนะเจ้าเพื่อที่จะบ่เฮ้อหมักแข้งมะเขือพวงดำนะเจ้าปรุงรสด้วยน้ำปลานะเจ้าแล้วก็มะนาวอีก1สีกนะเจ้าปรุงไปชิมไปนะเจ้าตามด้วยน้ำต้มซุปคนเจ้าคนปรุงได้3รสนะเจ้าเอารสหวานนำนะเจ้าเพชรส้มพอประมาณปรุงรสตามชอบเลยนะเจ้าเพราะว่าแต่ละบ้านชอบรสบ่เหมือนกันนะเจ้าชิมก่อนอร่อยเจ้าหวานน้ำตามด้วยเพชรเปรี้ยวส้มพอดีนะเจ้าไปตักเสิร์ฟกันเลยเนาะก็ได้ประมาณนี้เลยเจ้าน้ำพริกกะปิน้ำพริกกะปิชะอมไข่ทอดปลาทูทอดกับข้าวมื้อนี้รับรองข้าวหมด2จานแน่ๆเจ้ามาเจ้าทุกๆคนกินข้าวด้วยกันขอบคุณนะเจ้าที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจป้าน้อมเต้นนะเจ้าวันนี้ป้าขอไปกินข้าวก่อนโชคดีมีความสุขกูคู่กูคนนะเจ้าสวัสดีเจ้า